มื้อที่สำคัญที่สุดมีอยู่2มื้อคือมื้อที่ท่านเกิดและมื้อที่ท่านรู้ว่าท่านเกิดมาเพื่อหยังสบายดีข้าพเจ้าเสียงมัวเจ้าของบล็อกเกอร์ Big SNU ในคลิปวิดีโอนี้ข้าพเจ้าจะมาแบ่งปันวิธีที่จะเริ่มต้นพัฒนาตนเองแนวใดจึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่อนๆหรือว่าทุกท่านว่าแม่นบ่ก่อนที่เราจะเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งถูกต้องเขาก็ต้องรู้ว่าเฮาเฮ็ดแนวใดมันจึงถูกต้องแล้วแนวใดจึงว่าผิดฉะนั้นในเรื่องราวของการเงินก็คือกันก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เขาก็ต้องรู้ว่าบ่ประสบความสำเร็จในชีวิตมันเป็นแนวใดฉะนั้นเฮามาเบิ่งว่าบ่ประสบความสำเร็จในชีวิตมันเป็นแนวใดช่วงที่เฮาเกิดถึง20ปีจะเป็นช่วงที่เฮาวัยเรียนหรืออยู่ในช่วงที่พ่อแม่ดูแลแต่พอเฮาอายุ20ปีถึง40ปีจะเป็นช่วงที่เฮาเฮ็ดเวียกหรือทำงานเพื่อเก็บเงินให้ไปใช้อยู่ในตอนที่เฮาอายุ60ปีหรือว่าในช่วงที่เฮาแก่เฒ่าแต่ก็มีคนส่วนหลายได้ผิดพลาดในตอนที่เฮามี20ปีถึง40ปีอาจจะตกงานหรือเก็บเงินบ่เพียงพอเห็นให้เฮาต้องได้มาเลี้ยงชีพตนเองมาเฮ็ดเวียกตอนที่เฮายังแก่เฒ่าเพื่อเลี้ยงตัวเองจากข้อมูลสถิติประชาชนหลังบำนาญพบว่าในวัยบำนาญ100คนแบ่งออกเป็น5กลุ่มดังนี้เป็นคนร่ำรวย 1% 1% ของ100คนก็คือ1คนเป็นคนพอจะมีกินอย่างประหยัด 4% ก็คือ4คนของ100คนเป็นคนที่ต้องหาเลี้ยงชีพต่อไปอีกก็คือคนที่แก่เฒ่าแล้วก็ต้องไปเฮ็ดเวียกเพื่อการอยู่รอดของตนเอง 3% ก็คือ3คนของ100คนเป็นคนที่ต้องเป็นภาระให้ลูกหลาน 63% ของ100คนก็คือ63คนหรือว่าท่านอยากเป็นคนกลุ่มนี้กลุ่มที่5คือกลุ่มที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือ 29% 29คนของ100คนนั่นเองแล้วแนวใดจึงเอ่นว่าประสบความสำเร็จในชีวิต 1. มีรายได้ขั้นต่ำ1ล้านบาทต่อเดือนหรือ230ล้านกีบต่อเดือน 2. มีเรือนมีรถแบบที่เราต้องการมีชีวิตอิสระอยากไปเที่ยวที่ใดก็ได้ไปมีครอบครัวที่อบอุ่นมีเงินหลายรอไว้ในช่วงที่เราแก่เฒ่ายามเฒ่าสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองโดยบ่ต้องเป็นภาระให้ลูกหลานแบบนี้จึงเอ่นว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วสิ่งใดล่ะจึงเห็นให้มีกลุ่มคนของคนที่ประสบความสำเร็จและบ่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเป็นเพราะหยังนั้นเป็นเพราะความคิดแล้วเขาจะมาเบิ่งว่าความคิดของสองกลุ่มนี้แตกต่างกันอย่างไรสาเหตุของคน 95% ของคนในโลกล้มเหลวนั้นเป็นเพราะความคิดของพวกเขามีดังนี้บ่มีปัญญาซื้อเห็นบ่ได้เป็นไปบ่ได้ความร่ำรวยนั้นเป็นสิ่งไกลตัวเป็นคนร่ำรวยบ่ดีชีวิตนี้ก็ดีอยู่แล้วหาเช้ากินค่ำเป็นคนฉลาดเกินไปบ่กล้าเสี่ยงในสิ่งใหม่ๆมีทัศนคติลบเสมอแล้วคน 5% จะต่างความคิดของเขาจะแตกต่างกันคน 95% แนวใดเอามาเบิ่งด้วยกัน 1. ทุกอย่างล้วนแต่มีความเป็นไปได้ 2. มีทัศนคติบวกมีความดิ้นรนต้องการพัฒนาตัวเองเชื่อว่าสามารถออกแบบชีวิตของตนเองได้ด้วยตัวเองอย่าให้ชีวิตที่เป็นอยู่นี้ดีกว่าเก่ากล้าทำกล้าลองสิ่งใหม่ๆเพื่อให้ชีวิตของตนเองดีขึ้นเขาจะพัฒนาตนเองแนวใดให้มีความคิดแบบคน 5% ได้ข้าพเจ้าขอแนะนำเลย 1. อ่านหนังสือที่พัฒนาความรู้บ่ว่าจะเป็นด้าน
การงานการเงินหรือด้านความคิด 2. เข้าคอร์สฝึกอบรมด้านวิทยาเงินต่างๆ 3. ชอบฟังเรื่องราวของคนที่สำเร็จในชีวิตเช่นบิล เกตส์ สตีฟ จ็อบส์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ โรเบิร์ต คิโยสกิ แจ็คหม่าว่าชีวิตของคนเหล่านี้แต่ก่อนเป็นไงแล้วคนเหล่านี้หาวิธีหรือหนทางใดเพื่อที่ให้ตนเองสามารถโด่งดังหรือร่ำรวยในปัจจุบันนี้แล้วท่านจะได้ความรู้นั้นมาปรับใช้ในชีวิตของท่านเองข้าพเจ้าขอแนะนำหนังสือที่อธิบายเกี่ยวกับการฝึกทักษะทัศนคติบวกและลบดีที่สุดก็คือหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็กชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Magazine of Thinking Big หนังสือเล่มนี้จะอธิบายอย่างชัดเจนเกี่ยวกับว่าถ้าเราอยากร่ำรวยเขาต้องเห็นดังใดแล้วถ้ายังรวยนั้นเขาก็ต้องกินใหญ่เท่านั้นบอกคิดเล็กสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ได้จบลงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆคนใดเห็นว่าบทความวิดีโอนี้มีประโยชน์และมักให้กดไลค์กดแชร์ได้เลยขอบใจ